แบบเนี้ยแนวเบเกอรี่ ใช่ สมมติแม้กระทั่งแบบอันนี้ต้องขอโทษพี่แตมนะสมมติพี่แตมแต่งเพลงทุกวันเนี้ยทุกคนก็จะบอกเพลงพี่แตมอะแนวเบเกอรี่แนวเบเกอรี่คือแนวไหนครับ ไม่รู้เลยเนี่ยผมเองยังไม่รู้เลยนะคือแบบว่าแม้กระทั่งคนที่เราทำงานด้วยบ่อยๆอะไรเงี้ยนะฮะครับเขาก็จะบอกว่าเนี่ยมันเบเกอรี่เลยพี่เราก็ไม่รู้มันยังไงอย่างตอนที่พี่บอยแต่งอัลบั้มของตัวเองอัลบั้มแรกก็ได้ Rhythm and Boy อะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่พี่บอยเล่าให้เอฟังว่าตอนนั้นเนี่ยบ้านเราโดยเฉพาะในวงการเพลงไทยอ่ะมันก็จะเน้นไปทางป๊อปร็อกช่วงนั้นเป็นบอยแบนด์เยอะบอยแบนด์มี RS มีคีตะก็ว่ากันไป R&B ยังน้อยมากทำไมพี่บอยถึงอยากจะเอา R&B มานำเสนอ represent มันไม่ได้อยากจะเอามานะมันเป็นสิ่งที่ผมชอบอยู่แล้วเป็นสิ่งที่เราฟังอยู่แล้วแล้วเราก็เหมือนเรากินอาหารอย่างนี้อยู่อ่ะมันก็รู้ว่าต้องทำยังไงบริโต้เงี้ยเราทำยังไงให้คนกินอย่างเงี้ยมันก็รู้อ่ะแล้วก็บวกกับที่พี่บอยเล่าว่าก็ไม่ได้กลัวเพราะไม่รู้ว่ากลัวเป็นยังไง ไม่รู้มันต้องกลัว ไม่รู้ว่ามันต้องกลัวถ้ารู้ก็คงคิดมากกว่านี้ฮะก็แต่เป็นแนวที่พี่บอยถนัดชอบเป็นแนวที่ชอบแล้วก็อยากจะฟังแบบนี้คืออะไรที่เราทำแล้วเราอยากจะฟังอ่ะเราก็มาทำในนั้นให้หมดแล้วพอมันเป็นเบเกอรี่สมมติถ้าพี่บอยเอาตัวเองออกมาผมรู้แหละถ้าเรียกว่าแนวเบเกอรี่มันน่าจะมาจากแนวตามใจตัวเอง คืออะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบก็แต่งออกมาของใครของศิลปินคนไหนก็ตามอาจจะแปลว่าอย่างนั้นนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันคือผมก็นึกไม่ออกว่าเพลงของแตมกับเพลงของเบเกอรี่มันเหมือนกันยังไงผมก็นึกไม่ออกในฐานะคนแต่งเพลงนะฮะผมนึกไม่ออกแต่พี่บอยเคยได้ยินแต่คนพูดอย่างนั้นหรือซึ่งความจริงเบเกอรี่ก็มีหลากแนวใช่ถูกไหมครับ Modern Dog ใช่ฮะSo After Sex ใช่บอยกฤษณพงษ์มีพอสมีเต็มไปหมดนะพี่โอ๊ตชัยเดชมีT43มีโอ้เยอะฮะTriumph Kingdom นี่ไม่ได้เกี่ยวเลยโดโจอีกเนาะโดโจเทียบฮะแต่โดโจนี่ก็ถือเป็นเรื่องสนุกของพวกเรานะฮะเป็นโมเดลใหม่วันนี้จะพูดกันได้อีกได้5 ปีก็ไม่จบโดโจนี่มันที่ปล่อยของที่ปล่อยความเป็นเด็กของนักแต่งเพลงในเบเกอรี่ที่ปล่อยความแบบอยากจะกินขนมอย่างเงี้ยอยากจะกินไอติมที่ไม่ต้องแคร์ว่าแบบหวานเท่าไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยก็นี่คือการที่เราทำโดโจหมายถึงว่าในมุมมองของคนทำเพลงนะฮะแต่ไม่ได้มองคือน้องๆเขาก็น่ารักสดใสของเขาเพียงแต่การแต่งเพลงของเราที่มีให้กับโดโจมุมมองที่เรามีให้กับโดโจมันคือการเราไปกินขนมกันโดยแบบไปกินขนมที่แบบที่เราอยากจะกินแล้วถ้าอยู่ที่เบเกอรี่มันจะไม่ได้กินอ่ะเพราะมันต้องมีคีปลุกของมันอ่ะเบเกอรี่เป็นเหมือนเมนคอร์สมันต้องมีความคีปลุกหน่อยอ่ะครับแต่พอไปโดโจปุ๊บโจนี่ลุยเต็มที่ซนได้เลยซนอย่างเนี่ยไม่อยากทอดสะพานแต่รอนานๆก็ไม่ไหวนะช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าอะไรแบบนี้เป็นเรื่องที่อะไรก็ไม่รู้อะแบบเรื่องที่ตลกที่อยู่ในใจเราแล้วเราอยากจะพูดออกมาแล้วพูดกับโดโจแต่พอพูดแบบแล้วน้องๆก็ถ่ายทอดออกมาได้เหมาะสมกับมันน่ารักมากทุกคนแบบผมยังจำไม่ใช่แค่ผมหรอกทุกคนก็จำได้ว่าตอนที่ Triumph Kingdom พี่โบพี่จอยส์ออกอัลบั้มแรกมาก็แบบก็ฮือฮากันทั้งเมืองอยากทำอะไรครับในโปรเจกต์นี้หมายถึงว่าอยากให้คนดูได้ประสบการณ์อะไรหรือแฟนๆได้ประสบการณ์อะไรกับการใช้คำว่า Bakery Rock พี่สุกี้ผมอยากให้มันพี่แจ็คซาวน์ครับเจ้าของแจ็คซาวน์เราใช้แจ็คซาวน์ผมรู้จักพี่แจ็คมาตั้งแต่สมัยเบเกอรี่ผมโทรไปหา2 อาทิตย์ก่อนผมโทรไปหาพี่แจ็คอะไรสุกี้เสียงกันใหญ่อะไรสุกี้พี่แจ็คผมอยากให้ระบบซาวน์เราวันนั้นฆ่าคน
ได้เลยสุกี้ใหญ่ๆอุ่นๆใช่พี่แจ๊คผมต้องการให้ดนตรีเราฆ่าคนเลยวันนั้นนะให้ energy มันออกมาแล้วก็ตูม that is what I want พักหลังผมมีความรู้สึกว่ามันหายไป ซาวแบบนี้ energy ของดนตรีอ่ะ ครับ you know รู้จักแจ็คไวท์ใช่ไหมฮะ ครับ มาเล่นเมืองไทย ฮะ ไอ้นี่มันคือมือกีตาร์ที่ผมไม่ได้รู้จักเพลงเขามากแต่โอ้มือกีตาร์มัน เทพ ไม่มีใครเหมือนเขาอ่ะ ครับ แล้วมันภาษากีตาร์เขาเรียกว่า fuzz มันใช้ effect fuzz ที่แบบฝักกีตาร์มันจะเสียงแตกใช่ไหมครับแตกแบบน้อยๆก็ overdrive แรงขึ้น distortion แรงสุดคือ fuzz ของมันคือ fuzz คูณ100อ่ะ มันเสียงกีตาร์มันนี่แบบโอ้ my god ผมตั้งใจไปดูเขาเล่นกีตาร์ ครับ ตอนที่ผมดูเอ้ยนี่มันร้องเก่งมันไม่ใช่คนมันคือสัตว์นะไอ้แจ็คว่าไอ้สิ่งที่ออกมาจากมันอะมนุษย์มันทำไม่ได้ มันคือสัญชาตญาณบางอย่าง โอ้ god มันออกมาวิธีมันร้องที่ผมแบบโอ้ god แบบแล้วผมดูศิลปินระดับอินเตอร์มาเยอะมาก ครับ แล้วผมว่า Jack White is one of the most talent พรสวรรค์มันอีกระดับหนึ่งไอ้คนเนี้ยแต่ตอนผมไปดูคอนเสิร์ตเขาอะกีตาร์นี่แม่งแตกอยู่แล้วใช่ไหมแต่ตอนผมไปดูคอนเสิร์ตเขาอะที่เอสพลานาดอะ ครับ โรงละครไม่ใหญ่นะประมาณ1,000 คนได้ไหม ครับ เสียงเบสแตกเสียงกลองแตกเสียงร้องแตกแล้วไอ้คนที่มัน mix อยู่อะถ้าเกิดมันดันขึ้นอีกนิดนึงผมว่าลำโพงพังอะมันเอาไปถึงจุดนั้นเลยมันเอาไปถึงจุดที่แบบจะพังอะ เกือบแต่ไม่พัง ฮะ ผมอยากได้แบบนั้น เบเกอรี่ร็อกจะได้เราอยากได้ซาวแบบนั้น ผมคุยกับคนที่คำทาซาเขาไปพี่สุกี้เอาอย่างนั้นแน่เหรอครับ ไอ้วุฒิพี่สุกี้เอาอย่างนั้นแน่เหรอครับวุฒิพุซซี่ไม่เอานะจ่อยๆไม่เอาbecause to me that's music โดยเฉพาะ rock ครับ แล้วก็ผมมีความนี่ส่วนตัวนะอันนี้มุมมองส่วนแล้วแต่มุมมองผมมีความรู้สึกว่าพักหลังนี้ทุกอย่างมันสะอาดไปอ่ะ มันเนี้ยบไป มันเนี้ยบไปผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะแต่มันไม่ใช่เทสเราไม่ใช่วิธีของผมอ่ะฮะมันไม่ใช่เทสกลับไปเบเกอรี่ถ้าเกิดใครเกิดไม่ทันก็จะไม่รู้น่าจะรู้ครับดนตรีไทยมันเป๊ะไปอ่ะภาษาดนตรีเขาเรียกว่า quantize ทุกอย่างมัน ถูกต้องไปหมดถูกต้องเกินไปอ่ะแต่จริงครับแล้วตอนชุด Modern Dog ชุดนั้นมาเนี่ยก็เต้เพิ่งพูดว่าเป็นชุดที่เปลี่ยนวงการเพลงไทยอ่ะครับมันมาแล้วมันพังทุกกำแพงมันyes and that is ผมก็เพิ่งอ่านแล้วล่าสุดแบบสุกี้เอาเพื่อนฝรั่งมาเล่น no The Modern Dog เล่นกันเองหมดแต่เราไม่มีกฎนะครับแล้วเราก็แบบคือ that's what music is นั่นคือดนตรีขนาดผมทำรายการเพลงพี่สุกี้อันนี้ขออนุญาตลองแชร์อย่างผมทำรายการเพลงอะไรเงี้ยผมก็จะเป็นคนทำรายการเพลงที่เราต้องการคุณภาพของซาวด์ให้มันออกมาเนียบดีๆแต่คำว่าเนียบของผมอะผมก็ต้องการความดิบนะคือหมายถึงว่าเวลาเราทำไลฟ์เซสชั่นนะครับเวลาทำไลฟ์เซสชั่นผมต้องการ real play ณโมเมนต์นั้นเลยคือคุณยูจะผิดหน่อยยูจะสากหน่อยยูจะดิบหน่อยผมก็ต้องการซาวนั้นแต่ผมจะไปทำซาวนั้นให้มันดีก็คือภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า feel ใช่ถ้าเกิดไม่มี feel ก็อย่าเล่นเลยดีกว่าใช่แต่ว่าพอหลังๆมาเนี่ยครับมันก็จะมี sound production บางคนก็จะบอกว่าไม่ยูเล่นแบบนี้แหละแต่เดี๋ยวยูไปแก้ทุกอย่างในห้องอัดอีกรอบนะแล้วของผมที่เรากำลังจะเล่น Bakery Rock ของผมค่อนข้างอลังการเลยผมเล่นเขาเรียกว่า wet dry wet ครับนะฮะกีตาร์มันจะมีไอ้พวกเสียงดีเลย์เสียงฟุ้งเขาเรียกว่า wet ครับคือเอฟเฟกต์มันเยอะกีตาร์แต่ถ้าเกิดมันฟุ้งเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ยินเนื้อเสียงเลยสิ่งที่ผมทำเขาเรียกว่า wet dry wet ก็คือว่าลำโพงกลางผมอ่ะคือเนื้อเสียงอย่างเดียวเพื่อให้ได้ยินเพื่อเนื้อเสียงเพื่อให้ได้ยินเนื้อเสียงไม่มีเสียงลอยไม่มีเสียงตัดไม่มีไอ้สองอันนั้นน่ะไปอยู่ซ้ายขวาพวกมือกีตาร์ใหญ่ๆ Pink Floyd Eddie Vedder ทุกคนใช้ระบบนี้เขาจะทำแบบนี้หมดแต่ปัญหาคือมันยุ่งมากคือกูจะแบกของยังไงวะเนี่ยมือเบสยังพูดกับผมพี่สุกี้เพิร์บเล็กจ้างพูไปเล่นไม่ได้นะเขาไม่มีที่ให้อุปกรณ์พี่มัน
เต็มไปหมด มันเต็มไปหมด อ่าฮะ แต่ตอนเราได้มาเล่นแบบนี้แล้วอะ ครับ เรากลับไปมโนไม่ได้แล้ว กลับไปชุดเล็กไม่ได้แล้วอ่ะ โน่มันโอ้โหมันมาแบบ โอ้มันกลับไปเรื่องเดิม the energy energy ที่มัน แสดงว่าเบเกอรี่ร็อกครั้งนี้จะเอา energy เหล่านั้นกลับมา yes I think it's important สำหรับผมมันเป็นเรื่องคณินเล่นไม่ได้งานเขาเยอะ ครับ มือกลองเราอะครับเขาเป็นผู้กำกับ ครับ ก็เลยพวกผมก็ต้องหามือกลองคนใหม่ก็ออดิชั่นไป7 คนก่อนจะหาเจอแล้วก็ร็อกมันยากนะคือคนไม่เข้าใจจริงๆนึกว่าร็อกมันง่ายจริงๆมันยากเพราะมันเกี่ยวกับ chemistry มันต้องเข้ากันอะ ครับ คือป๊อปถ้าเกิดอยู่ตีเป็นอยู่ก็ตีได้แต่ร็อกมันต้องเข้ากับผมกับมือเบสได้อะมันคือสารเคมีอะเลยตรงนี้อะยากแล้วการที่เราจะหาใครที่มันฟีลเดียวกับพวกเราอ่ะมันไม่เหมือนป๊อปอันนั้นมันคนละแขนงไง ซึ่งตอนนี้ได้แล้ว ได้แฮปปี้มากแล้วตอนที่คนนั้นเขาเดินเข้ามาในห้องเดินมาเทสวันแรกคำถามแรกที่เขาพูดเลยนะพี่ผมตีแรงได้ปะผมบอกว่ามึงซัดเลย ได้โปรดยูซัดเลยผมเรียกว่า pussy drum ผมเกลียดมาก pussy drum มันตีป๊อกป๊อกไม่ใช่ต้องการความดังนะต้องการ energy แล้วไอ้นี่มันเด็กคนนี้มันเข้าใจพี่ผมไม่อยากตีแรงเพราะว่ามันจะได้โทนอีกแบบนึงเขาเก็ตน่ะ ครับสำหรับพลูตอนนี้ในเบเกอรี่ร็อกกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะพลูก็ซ้อมกันมาเยอะมากแล้วแต่ว่าเดี๋ยวพวกคีย์บอร์ดจะเข้ากันวันพฤหัสนี้เอานักดนตรีอื่นที่เราจะใช้ด้วยเพิ่งจะกำลังจะเอาเข้ามาแล้วทุกอย่างคือสัญชาตญาณหมดเลยอะในการทำเบเกอรี่ตอนนั้นหมดเลยสัญชาตญาณ 95% 2-3 ปีก่อนผมไปกินข้าวกับพี่นิกครับแกออกมาจากแกรมมี่แล้วใช่ไหมครับก็นั่งคุยกันพี่นิกก็แบบโอ้ยสุกี้สมัยนั้นแกรมมี่เขาศึกษาพวกยูใหญ่เลยผมก็บอกพี่นิกมันไม่มีอะไรให้ศึกษา It's the truth นี่คือเรื่องจริงเพราะทุกอย่างมันคือสัญชาตญาณแต่ว่าตอนผมดูย้อนกลับไปอ่ะผมสมเกียรติกับบอยก็เป็นเด็กที่ไม่โง่อ่ะเราก็พอคิดเป็นอ่ะเราก็พอรู้ว่าผมยกตัวอย่างที่ผมใช้บ่อยๆเลยนะModern Dog ชุดแรกผมเป็นคนมิกซ์แล้วสมัยนั้นผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเพลงไทยทุกเพลงแม่งดนตรีอยู่ตรงนี้เสียงร้องอยู่ตรงนี้ไปฟังเลยครับถึงวันนี้ก็ยังเป็นอยู่Why มันนึกภาพเหมือนตามร้านอาหารสมัยก่อนอ่ะสมัยผมเด็กๆแล้วพ่อกับแม่พาไปอ่ะที่แบบจะมีดนตรีแบบอยู่บางๆแล้วเสียงร้องดังๆคือสำหรับผมมันผิดน่ะใช่ไหมทำไมวะโอเคผมก็เลยเราจะถ้าเกิดจะไปฟังชุดนั้นอ่ะมันหลายเพลงแม่งเสียงดนตรีดังกว่านะแต่ผมก็เรียนรู้ว่าคนไทยชอบฟังเนื้อเพลงนะผมนี่ไม่สนเลยเพลงพลูผมยังไม่รู้เลยชื่อเพลงยังไม่รู้จักเลยถึงวันนี้ แต่ว่าเรามีเพลงช้าชื่อเพลงก่อนแล้วผมแบบไอ้ว่าเพลงนี้โดนว่ะตั้งแต่แรกเลยแล้วก็ผมก็แบบเพลงนี้ผมจะทำเสียงป๊อตดังกว่านี่คือมาร์เก็ตติ้งแล้วครับใช่ไหมนี่คือใช้หัวคิดละซึ่งทั้งอัลบั้มอ่ะพี่สุกี้จะมิกซ์ให้มันดนตรีมันบาลานซ์ค่อนข้างจะดังกว่าเสียงร้องยกเว้นเพลงก่อนเนี่ยเพลงก่อนใช่ไปฟังได้เลยคืออันนี้นี่คือหัวมาร์เก็ตติ้งแล้วไงใช่ไหมศึกษาผู้บริโภคแล้วอันนี้ไม่ใช่ดนตรีแล้วตอนนั้นผมก็23-24เองนะก็คือผมว่าพวกเราก็ไม่ใช่เด็กโง่อะเราก็พอรู้ว่าอะไรคืออะไรครับอะไรคืออะไรอะแล้วก็ทำไมเบเกอรี่สำเร็จ it's just luck มันคือโชคอย่างเดียวเลยเพราะว่าผมชอบร็อกครับบอยชอบเพลงหวานของเขาอะนะเรียกว่า love song เรียกไม่ถูกลี่สมเกียรติชอบแดนซ์ถ้าเกิดผมชอบคลาสสิคอลบอยชอบแจ๊สลี่ชอบบลูส์เราเจ๊งไม่นานแล้ว ไม่มีใครฟังบังเอิญสิ่งที่เราชอบตลาดมันรับใช่ so that's just luck นั่นคือโชคอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับแล้วก็คนที่สำคัญที่สุดในค่ายเพลงคือ A&R Man อันนี้หลายคนไม่เข้าใจไม่รู้ด้วยถึงวันนี้หลายคนก็ยังเข้าใจผิดอยู่ A&R Man คือแมวมอง
นั่นคือ A&R man คนที่รู้ว่าแล้วของเบเกอรี่อ่ะคือสมเกียรติ ครับ คนที่ไม่รู้จักสมเกียรติจะมองเขาเป็นเจ้าพ่อเพลงแดนซ์ จริงๆความสามารถของสมเกียรติอันดับหนึ่งคือ A&R คือการมอง เขาเป็นคนแรกที่บอกผมว่าป๊อตจะดังแล้วตอนทำอัลบั้มเสร็จเนี่ยสมมติบอยทำเพลงเสร็จมา10 เพลงจากเมืองนอกสมเกียรติมึงตัดเพลงนี้ก่อนคือมันรู้อ่ะเขาเรียกว่า sense ครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่บ้านเราไม่ค่อยเราไม่ค่อยคุยประเด็นนี้กันนะประเด็นเรื่องอย่างนี้ซึ่งถ้าเกิดฟังพี่จุกี้อย่างนี้มันก็เรียกว่ารักไม่ได้แล้วมันก็เรียกว่ารักไม่ได้อะมันก็คือ talent อะไรบางอย่างที่พี่ๆ3 คนมัน it's called sense คือทั้งโลกมันก็ผมเพิ่งอ่านสัมภาษณ์เมื่อเช้านี่เองทอมัสชื่ออะไรไอวี่คนออกแบบ iPhone ครับ คนออกแบบที่เขาลาออกไปแล้วอะคนอังกฤษอะอะไรไอวี่ใช่ไหมใช่แล้วเขาเพิ่งพูดเมื่อเช้านี่เขากำลังทำธุรกิจเขาก็บอก I believe my intuition the most I เชื่อใน sense มากที่สุดซึ่งเบเกอรี่ทำสิ่งนั้น 100% เลยสมัยนั้น คือมันเป็นเรื่องเซนส์มันเป็นเรื่องไอว่าอันนี้มันจะได้วะครับใช่ไหมสมเกียรติหนังสือ Catch เป็นคนแรกที่เอาผมเรียกภาษาไทยไม่ถูกนะเอาผู้หญิงข้างบ้านมันขึ้นปกสมัยก่อนก็ต้องเป็นนางแบบนายแบบไงไอ้นี่แบบไม่เอาเราไม่เอาเราจะเอาคนทั่วไปเซนส์คนอื่นไม่เห็นมีแล้วคนก็ลอกเราเต็มแล้วหลังจากนั้นใช่ไหมคือมันมองพวกนี้ออกอ่ะมันมองไอ้ว่าต้องแบบนี้ว่าไอ้ว่าแล้วพวกเราในยุคของเราเก่งตรงนั้นไงเรารู้ว่าแต่อยู่ต้องเป็นเด็กนะมันถึงจะมีความกล้าบอกกล้านั่นอีกประเด็นหนึ่งที่จะอยู่ต้องรู้เทสของรุ่นอยู่ก็เหมือนกับให้ผมไปทำค่ายตอนนี้ผมเดาเจนซีไม่ถูกหรอกผมทำไม่เป็นอ่ะมันคนละเราไม่ใช่เด็กไงแต่วันนั้นเราเป็นเด็กแล้วเรามองไอ้พวกโปรดิวเซอร์แก่ๆแล้วก็ไม่รู้เรื่องชิบหายวันนี้กูกลายเป็นคนนั้นเซอร์เคิลมันกลับมาครับที่สำคัญคือต้องรู้ตัวต้องรู้ตัวว่าเรายืนอยู่ตรงไหนไงก็คือผมเรียกว่าเซนส์นะครับเซนส์บวกกับโอเคดนตรีเราเป็นอยู่แล้วอันนั้นเราเป็นอยู่แล้วการแต่งเพลงให้ศิลปินแต่ละท่านหรือแต่ละวงของตอนยุคเบเกอรี่มิวสิกอะพี่บอยดูคาแรคเตอร์ยังไงเลือกเพลงยังไงแต่งเพลงยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นส่วนที่ผมทำอ่ะผมจะทำในมุมมองอันนี้ก็เป็นเรื่องตลกเลยเมื่อวานนี้ผมเพิ่งแต่งเพลงกับตู่ภพบทรนะผมก็ยังเป็นเขาเรียกว่าคงวิธีการแต่งเพลงแบบเดิมก็คือว่าผมจะแต่งแล้วคีปคาแรคเตอร์ของคนนั้นเพื่อไม่ให้แบบไม่ให้หลุดกรอบความเป็นตัวเขาหลุดกรอบเบเกอรี่มิวสิกหลุดกรอบเบเกอรี่มิวสิกก็คือไม่หลุดกรอบไม่เป็นคนไม่ดีไม่เป็นคนอะไรเงี้ยครับฮะคือจะแบดบอยก็ได้แต่แบดบอยก็ต้องเป็นแบดบอยที่ในทางที่ดีอ่ะหมายถึงว่ากรอบของเบเกอรี่มิวสิกเนี่ยกรอบก็คือจะ positive เป็นสิ่งที่คุณสมเกียรติเขาเซตเอาไว้นะจะไม่มีการแบบไม่ว่าใครไม่ว่าใครฮะแล้วก็จะเมื่อวานแต่งให้เขาก็แบบตู่ก็บอกพี่ไม่ต้องอยู่ในกรอบมันก็ได้บอกว่ามันต้องคีปคาแรคเตอร์ตู่ต้องเท่ตลอดเลยซึ่งตัวพี่ตู่ตอนนี้ลองไปดูใน TikTok แกหลุดแล้วนะคือมันจะเป็นมันกลายเป็นแบบเราแต่งให้ใครอย่างเงี้ยครับเราก็จะคีปคาแรคเตอร์เขาให้เขาแบบยังไงก็ดูดีอ่ะหมายถึงเวลาไม่คือเขาดูดีเขาเป็นคนดีอยู่แล้วนะเปลี่ยนอะไรเพลงที่ออกไปจากเขาอะมันต้องส่งเสริมคาแรคเตอร์เขาด้วยอ่ะแต่ไหนแต่ไรครับผมแสดงว่านี่เป็นผมใช้ว่านี่เป็นอีกหนึ่งแก่นของเบเกอรี่มิวสิกในยุคนั้นก็ว่าได้ใช่วันก่อนผมไปสัมภาษณ์อีกรายการหนึ่งแล้วเขาก็ถามผมแล้วพี่รู้เปล่าว่าอีก20 ปีคนมันจะฟังเพลงพี่ใช่ไหมแล้วผมก็บอกเขาผมไม่อยากพูดแบบอวดเก่งนะแต่ผมรู้ว่าเพลงเบเกอรี่จะกลับมาว่าจะไม่ตายผมรู้ตอนผมเด็กผมก็รู้แล้วผมก็อธิบายเขาฟังว่าเหตุผลที่ผมรู้ไม่ได้อวดเก่งนะแต่คือเรารู้อะเรารู้
บางค่ายไม่มีใครฟังเพลงเขาหรอกอีก20 ปีแต่ของเราเขาจะฟังเหตุผลที่ผมรู้ก็คือ จากประสบการณ์ผมในวงการเพลงเนี่ยนักร้องเก่งมีมือกีตาร์เก่งมีเต้นเก่งมีหน้าตาดีคือมันหาได้หมดอ่ะ ครับ โปรดิวเซอร์มีสิ่งที่หายากที่สุดในวงการเพลงคือนักเขียนเพลงที่เก่ง songwriter อันนี้ยากที่สุดเรามีหลายคนโดยเฉพาะคุณบอย กฤษยพงศ์ ครับ อันนี้ถึงวันนี้ก็ยังน้อยคนมากที่ผมโอ้ยเฮียนี่เก่งว่ะอันนี้เป็นอะไรมันเป็นผมท้าทะเลาะเลยอันนี้เป็น talent ที่หายากที่สุดในวงการเพลงคนที่เขียนเพลงแต่พอพี่สุพี่พูดแบบนี้มันจริงเพราะว่ามันนับนิ้วได้เลยนะซองไรเตอร์บ้านเรานับได้เลยนะแล้วผมก็จะพูดกลับเลยนะผ่านไป20 ปีผ่านไป40 ปีเราจำอะไรเราจำเพลงให้ใคร mix ว่าใครแต่กูจำเพลงครับอันนี้ได้ใช่ไหมฮะแล้วเพลงคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในวงการเพลงคือเพลงครับเพราะว่าถ้าเกิดเพลงยูห่วยเนี่ยยูจะเอาใครมาร้องแม่งก็ห่วยยูจะไป mix เมืองนอกก็เปรียบเหมือนกับบทหนังไงมันคือถ้าเกิดบทหนังมันห่วยนะยูเอาฮอลลีวูดทุ่มพันล้านมันก็หนังห่วยอ่ะเพราะบทมันห่วยไงเลย it's the same thing เพลงมันคือยูต้องได้อ่ะแล้วที่เหลือมันจะเสริมแล้วผมเชื่อว่าเพลงเราดีอ่ะผมเชื่อว่าเพลงอาจจะ bias นะอันนี้จริงแต่ผมเชื่ออย่างนั้นวันก่อนผมไปดูคอนเสิร์ตโตตอนผมไปคอนเสิร์ตของพวกเราผมจะนั่งอยู่ข้างเวทีแล้วก็นั่งดูนิสัยเดิมมานั่งดูตรงนั้นผิดแล้วทุกทีที่ผมจะทึ่งก็คือวันนั้นโตเล่นประมาณ50 เพลงคนดูร้องได้ทุกเพลงมันคือเพลงมันคือเพลงมันคือเพลงใช่ปะตอนนี้ยังไงเดี๋ยวเด็กมันโกรธผมแต่ยังไงผมก็จะพูดจะบอกว่าเพลงของเรากับเพลงของเด็กรุ่นใหม่อะไรมันดีกว่ามันแล้วแต่เจนครับแต่สิ่งที่ผมพูดได้นะเพราะมันคือ fact ถ้าเกิดอีก20 ปีคนเขายังร้องเพลงอยู่อ่ะโอเคถ้าเกิดไม่ร้องอยู่ก็ไม่โอเคคนลืมไปแล้วเพลงห่วยเวลามันพิสูจน์เองอ่ะเวลามันไม่โกหกอ่ะ